วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเกมที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่นะคะ Wu Chang Fallen Feather ค่ะ ครับผม Is this bloodshed really what you wanted? Fate is all set in stone. You can't change how it ends. What will it take to finally awaken you?ๆเรามีข้อมูลหลายอย่างเลยทั้งบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์รีวิวเบื้องต้นที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรทำให้เกม Action RPG สไตล์ Souls-like เกมนี้น่าสนใจเป็นพิเศษใช่ครับคือเกมนี้เขาก็พาเราย้อนไปยุคปลายราชวงศ์หมิงเลยนะในดินแดนสู้หรือว่ามณฑลเสฉวนปัจจุบันค่ะซึ่งยุคนั้นก็แบบเต็มไปด้วยความวุ่นวายทั้งสงครามโรคระบาดฉากหลังนี่ดูมีอะไรมากกว่าแค่ภาพประกอบเฉยๆนะครับค่ะน่าสนใจว่าเขาจะผสมผสานเรื่องราวพวกนี้เข้ากับเกมเพลย์ยังไงแล้วอะไรที่ทำให้เกมนี้น่าจะโดดเด่นขึ้นมาจริงๆครับผมจุดแรกที่หนูว่าน่าทึ่งมากจากข้อมูลนะคะคือการที่เกมไม่ได้แค่ใช้ฉากจีนโบราณแบบกว้างๆครับแต่เจาะลึกไปที่วัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของเสฉวนจริงๆเลยแถมยังดึงแรงบันดาลใจโดยตรงจากแหล่งโบราณคดีอย่างซันซิงตุยแล้วก็จินชาใช่ครับซันซิงตุยจินชาแล้วก็มีจากคัมภีร์ซานไหจิงด้วยอันนี้ไม่ค่อยเห็นในเกมอื่นเท่าไหร่เลยนะคะอย่างแรกเลยฉากหลังของเกมอันนี้พาเราย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะปลายราชวงศ์หมิงเลยประมาณปีคริสต์ศักราช1644แถวดินแดนที่เรียกว่าสู่ก็คือมณฑลเสฉวนในปัจจุบันนี้ได้ยินมาว่ายุคนั้นนี่วุ่นวายมากเลยใช่ไหมคะแย่รอบด้านเลยทั้งภัยคุกคามจากนอกด่านภัยแล้งข้าวก็แพงคนอดอยากการเมืองในวังก็แบบเละเทะเลยแล้วที่สำคัญเลยนะคือมันมีกบฏใหญ่ๆอย่างพวกหลี่จื้อเฉิงหรือจางเซียนจงอะครับที่แบบบุกยึดเมืองสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโดยเฉพาะจางเซียนจงนี่คือมีฐานอยู่ในเสฉวนเลยนะบรรยากาศมันเลยเต็มไปด้วยความสิ้นหวังความโหดร้ายผู้คนล้มตายเยอะมากมันก็เลยเป็นฉากหลังที่เหมาะมากครับสมจริงมากๆสำหรับเกมที่โทนมันดักแฟนตาซีหน่อยๆแบบนี้เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเลือกยุคนี้มันดูสิ้นหวังจริงๆแล้วท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดเนี้ยตัวเอกของเราก็โผล่มาไบอู่ฉางเป็นโจรสลัดหญิงที่ตื่นมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยความจำเสื่อมไปหมดครับชื่อไบอู่ฉางนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ชื่อเฉยๆนะคือมันมีการอ้างอิงไปถึงตำนานพื้นบ้านของจีนเลยเกี่ยวกับเฮ่ไบอู่ฉางเฮ่ไบอู่ฉางยมทูตขาวดำหรือเปล่าคะใช่ครับผมยมทูตขาวดำที่ทำหน้าที่นำทางวิญญาณคนตายตัดสินดีชั่วอะไรแบบนั้นโหการอ้างอิงถึงยมทูตนี่มันบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับบทบาทของเธอในเกมหรือเปล่าคะหรืออาจจะเป็นแค่ชื่อก็น่าคิดนะครับอาจจะสะท้อนว่าเธอต้องเข้าไปพัวพันกับการตัดสินความเป็นความตายในโลกที่มันกำลังพังทลายอยู่หรือเปล่าแต่ก็มีข้อมูลเพิ่มมานะครับว่าเหมือนชื่อจริงเธอคือไปอันแล้วการเดินทางของเธอส่วนหนึ่งเนี่ยเหมือนจะเป็นภารกิจสำคัญมากคือพยายามหาวิธีชุบชีวิตน้องสาวที่ชื่อไปอุ้ยที่เสียไปแล้วอันนี้อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักลึกๆของเธอก็ได้นะโอ้โหมีทั้งปมอดีตที่จำไม่ได้แล้วยังมีภารกิจช่วยน้องสาวอีกดูซับซ้อนน่าติดตามมากๆค่ะ
แต่เหมือนว่าตัวเธอเองก็มีปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะ คือโรคประหลาดที่เรียกว่า Feathering หรืออีกชื่อ Ornithopy อันนี้มันคืออะไรคะ ชื่อดูเกี่ยวกับนกขนุนนก ใช่ครับ Ornithophoby ก็คือความผิดปกติเกี่ยวกับนก โรคนี้ในเกมมันเป็นโรคระบาดลึกลับนะครับ คนที่ติดเชื้อเนี่ยจะค่อยๆเสียสติไป ร่างกายก็จะเริ่มผิดปกติ มีขนนกงอกออกมา แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายไปเลย ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่ตัวเอกใบอูฉางเองก็ติดโรคนี้เหมือนกัน อ้าวเหรอคะ ครับทำให้ชาวบ้านทั่วไปก็จะกลัวไม่อยากเข้าใกล้ หรือบางทีเห็นหน้าก็อาจจะเข้ามาโจมตีเลย เพราะกลัวติดเชื้อไปด้วย กลายเป็นว่านอกจากความจำเสื่อมแล้ว ยังโดนสังคมปฏิเสธเพราะโรคนี้อีก แต่เหมือนว่ามันไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวใช่ไหมคะ เห็นว่าเกี่ยวกับพลังด้วย ถูกต้องครับ คือโรคนี้มันเหมือนดาบสองคมเลย ในขณะที่มันกัดกินสติกับร่างกายเนี่ย มันก็มอบพลังบางอย่างที่เหนือมนุษย์ให้เธอด้วย ที่เราเห็นในตัวอย่างก็มีพลังที่เรียกว่า Skyborn Might อาจจะทำให้เธอเคลื่อนไหวได้เร็วผิดปกติ หรือมีความสามารถพิเศษอื่นๆ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับตำนาน Lost Fire เผ่าวิหกโบราณในเกมอีกทีหนึ่งด้วย มันสะท้อนธีมที่น่าสนใจนะ ว่าแบบพลังอำนาจมักจะมาพร้อมราคาที่ต้องจ่ายเสมอ นอกจากประวัติศาสตร์จริงแล้วยังมีเรื่องตำนานเข้ามาเกี่ยวอีกใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเรื่องของเผ่าวิหกเอเวนฟีเดอร์แล้วก็มีเทพอย่างตู้อุยกับเปียหลิง แล้วก็มีวัตถุโบราณรูปสิว5ชิ้นที่หายไปด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรคะ ครับ ส่วนนี้เป็นการดึงเอาประวัติศาสตร์ แล้วก็ตำนานเทพกรณำของอาณาจักรสู่โบราณจริง ๆ มาใช้เลยครับ โดยเฉพาะอิทธิพลจากอารยธรรมที่ดังมากๆอย่างซานซิงตุยแล้วก็จินชา อ๋อที่มีหน้ากากทองคำแปลกๆใช่ไหมคะ ใช่ครับ ที่มีพวกหน้ากากมีศิลปะวัตถุรูปนกแปลกๆ เยอะแยะเลย ซึ่งแหล่งโบราณคดีพวกนี้ก็อยู่ในเสฉวนนี่แหละครับ แล้วการที่สตูดิโอเลียนซีเกมส์ผู้พัฒนาเกมนี้เขาตั้งอยู่ในเมืองเฉิงตูเสฉวนพอดีมันเลยทำให้เขาหยิบเอาวัฒนธรรมรากเหง้าของตัวเองมานำเสนอได้น่าสนใจมาก ส่วนวัตถุรูปสิว5ชิ้นหรือ chisels ที่ว่าแตกกระจายไปเนี่ยก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญบางอย่างในเรื่องอาจจะเกี่ยวกับพลังโบราณหรืออาจจะเกี่ยวกับวิธีรักษาโรค Feathering หรืออาจจะเกี่ยวกับการชุบชีวิตน้องสาวของไปอู่ฉางเลยก็ได้ครับอันนี้ต้องรอติดตามดู โหฟังดูแล้วภาพรวมของวูชัง Fallen Feathers นี่มีมิติมากๆเลยนะคะ คือผสมทั้งประวัติศาสตร์จีนช่วงกะลียุคจริงๆ ทั้งตำนานเทพกระนำท้องถิ่นของเสฉวนเอง แล้วก็เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติอย่างโรคระบาด ผ่านตัวเอกที่ต้องสู้เพื่อรอด แล้วก็ค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวเอง แถมยังต้องรับมือกับพลังหรือคำสาปในตัวอีก ใช่ครับผม แล้วสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าจับตาเป็นพิเศษเลยก็คือ การที่เขาหยิบเอาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของเสฉวน มาเป็นแกนกลางจริงๆ ไม่ใช่แค่เอามาเป็นฉากหลังสวยๆเฉยๆนะครับมันขับเคลื่อนเนื้อเรื่องเลย ค่ะ การหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยน่าสนใจว่าจะส่งผลต่อวิธีการเล่นด้วยไหมคะ ระบบการต่อสู้มีอะไรที่แตกต่างหรือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ มีหลายอย่างเลยครับ การต่อสู้นี่เขาเน้นความเร็วดุดัน ต้องหลบหลีกต้องการระยะให้แม่น ต้องเป๊ะเลย ๆครับ มีอาวุธ 5 ประเภท รวมๆแล้วก็ 25 ชนิดได้ แล้วก็เวทมนต์อีก 40 กว่าคาถา โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ที่น่าสนใจมากๆคือ ความสามารถป้องกันอย่างพวกบล็อกหรือแพรี่เนี่ยมันจะผูกติดกับประเภทอาวุธไปเลย อ้าว ไม่ใช่ความสามารถพื้นฐานเหรอคะ ไม่ใช่ครับ คือไม่ได้มีให้ใช้ได้ตลอดเหมือนเกมอื่น การเลือกอาวุธเลยส่งผลโดยตรงกับสไตล์การป้องกัน จังหวะการต่อสู้ของเราเลย อ๋อ แปลว่าการเลือกอาวุธนี่สำคัญมากๆเลยสินะคะ ไม่ใช่แค่เลือกตามความแรง แต่ต้องดูสไตล์การป้องกันที่เราถนัดด้วย ใช่ครับ ใช่เลย แล้วก็มีอีกระบบที่ผมว่าเด่นมาก คือการเก็บเกี่ยวทักษะ เก็บเกี่ยวทักษะยังไงคะ คือจากศัตรูที่เราล้มได้เนี่ยตัวเอกเราสามารถเรียนรู้ แล้วก็เอาท่าโจมตีของศัตรูมาใช้ได้เลย จริงเหรอคะ เหมือนดูดวิชามาเลย ประมาณนั้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่การได้ท่าใหม่ๆนะแต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองศัตรูไปเลย อ๋อ จากเดิมที่เราอาจจะเน้นเรียนรู้จังหวะเพื่อหลบอย่างเดียว คราวนี้กลายเป็นต้องศึกษาท่าโจมตีเขาด้วยเผื่อเราอยากได้มาใช้เอง โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนเรากลายเป็นภาชนะที่แบบดูดซับความสามารถศัตรูมาได้เรื่อยๆเลย ใช่ครับทำให้การสู้ทุกครั้งอาจจะเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวละครเราได้เลย แล้วระบบอื่นๆล่ะคะ อย่างที่เห็นในข้อมูล มีคำว่า madness
อันนี้คืออะไรเหรอคะ อ๋อ ระบบ Madness หรือความบ้าคลั่งเนี่ยนะครับ มันจะสะสมเวลาเราตายซ้ำๆหรือว่าฆ่าศัตรูต่อเนื่อง ค่ะ ผลคือมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราเอ่อแรงขึ้นเยอะเลย แต่ก็ลากมากับการที่เราเปราะบางลงมากๆด้วย อ้าว งั้นก็เสี่ยงสิคะ เสี่ยงมากครับ แล้วถ้าเราตายตอนอยู่ในสถานะ Madness เนี่ยนะ เราต้องกลับไปที่จุดตาย ค่ะ เพื่อเก็บของ ไม่ใช่แค่เก็บของครับ ต้องไปสู้กับปีศาจในตัวเองหรือ Inner Demon ซึ่งก็คือเงาของเราเองเพื่อแย่งของคืนมา โหดจัง ต้องสู้กับตัวเองอีก ใช่ครับ เป็นการบิดกลไกการตายที่ผมว่าเพิ่มความท้าทายแรงกดดันไปอีกแบบเลย จากข้อมูลดูเหมือนว่าระบบ Madness นี่เป็นดาบสองคมจริง ๆ นะคะ เพิ่มพลังโจมตี แต่ก็เสี่ยงตายง่ายขึ้น แถมยังต้องสู้กับเงาตัวเองอีก ฟังดูท้าทายกว่าแค่กลับไปเก็บโซเยอะเลย แล้วการพัฒนาตัวละครล่ะคะ มีอะไรต่างไปจากเกมอื่นไหม การพัฒนาตัวละครก็ต่างครับ คือไม่มีการอัพค่าสเตตัสแบบที่เราคุ้นๆกันใน RPG ทั่วไป อ้าว แล้วจะเก่งขึ้นยังไงคะ ค่าพลังป้องกันหลักๆ จะมาจากชุดเกราะที่เราใส่แทนครับ แต่เขาก็มีระบบ Transmog มาให้ อ๋อ เปลี่ยนรูปลักษณ์ชุดได้ ใช่ครับ เปลี่ยนลุคได้อิสระเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องแฟชั่น แล้วก็มีผังสกิลขนาดใหญ่ ที่สำคัญคือรีเซ็ตได้ฟรีตลอดเวลา ฟรีเลยเหรอคะ ครับ ส่งเสริมให้ผู้เล่นทดลองสร้างบิลด์แบบต่างๆ ได้เต็มที่เลย ไม่มีข้อจำกัดเรื่องนี้ อิสระในการทดลองนี้น่าจะถูกใจคนชอบลองผิดลองถูกนะคะ แล้วโลกของเกมล่ะคะ เป็นแบบ Open World เลยหรือเปล่า ไม่ใช่ Open World เต็มรูปแบบครับ แต่จะเป็นพื้นที่หลาย ๆ แห่งที่เชื่อมต่อกัน มีความซับซ้อนอยู่ ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเดะ ค่ะ ๆมีทางลัด มีความลับซ่อนอยู่เยอะให้สำรวจ มีฮับกลางที่เรียกว่าชูแซงตัมแล้วก็มีจุดเช็คพอยท์ที่เป็น shrines ทั่วไป อืม นอกจากนั้นก็มี NPC เยอะเลยครับ ที่จะให้เควสเสริมเรา แล้วการตัดสินใจในเควสพวกนี้ อาจจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักที่มีหลายฉากจบได้ด้วย โห มีหลายฉากจบด้วย ทำให้โลกดูมีชีวิตชีวา น่าค้นหาจริง ๆ ค่ะ ครับผม ฟังดูมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะคะ แล้วเสียงตอบรับเบื้องต้นจากคนที่ได้ลองเล่นหรือรีวิวแรก ๆ เป็นยังไงบ้างคะ แล้วเกมจะออกเมื่อไหร่นะคะ เกมมีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ 24 กรกฎาคม 2025 ครับ บน PS5 Xbox Series XS แล้วก็ PC ค่ะ แล้วก็จะลงเกม Pass ตั้งแต่วันแรกด้วยเลย โอ้โห ดีเลยค่ะ ส่วนเสียงตอบรับแรก ๆ จากพวก Metacritic อะไรพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะเวอร์ชันคอนโซล คะแนนรีวิวส่วนใหญ่ก็ชมเรื่องภาพ ระบบต่อสู้ที่สนุก การนำเสนอวัฒนธรรมจีนเสฉวนที่ทำได้น่าสนใจ ค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตบ้าง เรื่องความรู้สึกที่อาจจะยังคุ้นๆ กับเกมแนวโซลส์ไลค์อื่นๆ อยู่บ้างนิดหน่อย ความยากที่บางช่วงอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ อ๋อ ค่ะ แล้วก็มีความกังวลเล็กน้อยเรื่อง performance เพราะเกมใช้ Unreal Engine 5 ซึ่งกราฟิกสวยก็จริง แต่อาจจะมีประเด็นเรื่อง optimization บ้างในบางเกม เข้าใจได้ค่ะ UE5 นี่ขึ้นชื่อเรื่องภาพสวย แต่ก็กินสเปคเหมือนกัน ครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับ Black Myth Wukong อยู่บ้าง ในฐานะที่เป็นเกมฟอร์มใหญ่จากจีนเหมือนกัน สรุปแล้ว Wu Chang Fallen Feathers ก็ดูจะเป็นเกม Souls-like ที่พยายามสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ ทั้งการเจาะลึกวัฒนธรรมเสฉวนยุคปลายหมิงที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ เลยนะคะ ครับผม ระบบการเล่นที่สร้างสรรค์ อย่างการดูดซับสกิลระบบ Madness แล้วก็ทั้งภาพทั้งเสียงที่ดูโดดเด่นมาก ใช่ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆ ของการนำเสนอรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ผ่านวิดีโอเกมสู่สายตาชาวโลกเลยครับ ๆ ค่ะ สิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การที่เกมแนว Souls-like เนี่ยเริ่มหันมาหยิบยกประวัติศาสตร์ตำนานที่มันเจาะจงมากๆของภูมิภาคตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ค่ะ สังเกตเหมือนกัน แทนที่จะเป็นโลกแฟนตาซีแบบกว้างๆเหมือนช่วงแรกๆของแนวนี้ มันจะส่งผลต่อทิศทางหรือว่าการยอมรับของเกมแนวนี้ในระดับโลกต่อไปยังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามดูกันต่อไปครับ Is this bloodshed really what you wanted? Fate is all set in stone. You can't change how it ends.
finally awaken you.